ต้องทรงกำลังใจให้ปอแม่พี่น้องชาวเมืองน่านทุกท่านนะครับคือด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับเราก็ติดสถานการณ์กันมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็พยายามดูว่าตอนนี้น้ำไปถึงไหนแล้วจากปัวไปท่าวังผาเข้าในตัวเมืองแล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมที่ตัวเมืองน่านเขตอำเภอเมืองเห็นบอกว่าตอนนี้มวลน้ำมันไหลเข้าท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจแล้วก็ระดับน้ำมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะถ้าเกิดตอนสักประมาณตี 5กว่านี่นะคะถ้าในตัวเมืองนะประมาณปริ่มฟุตบาทบางจุดถ้าเกิดใกล้น้ำก็จะสูงขึ้นมาสักนิดหน่อยนี่ไงตัวเมืองคือค่อยๆขึ้นมาเห็นบอกว่ามันก็ขอภาวนาขอให้น้ำมันไหลไปเร็วๆหน่อยนะฮะในขณะที่พื้นที่อยู่ริมแม่น้ำอันนี้อาจจะหนักหน่อยน้ำมาเร็วแล้วก็แรงด้วยคือเทศบาลเมืองน่านมีการเปิดไซเรนเตือนประชาชนนะคุณผู้ชมเพราะว่าคาดว่าน้ำอาจจะท่วมสูงเนี่ยกว่าปี49หรือไม่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันก่อนนะฮะนี่คือภาพที่หลายคนไม่คาดคิดจริงๆนะครับปีนี้คือมันมาแบบโอ้โหกระหน่ำจริงๆมาเร็วและแรงมากแรงจริงครับคุณผู้ชมพื้นที่ของอำเภอปัวนะครับก็เป็นมวลน้ำป่าสีเข้มจำนวนมากครับไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่บ้านร้องตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านคือตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยเพราะฝนมันตกตอนตี 4เจอเรนบอมต่อเนื่องทีเนี้ยน้ำมันก็เลยทะลักมาแล้วฝนมันตกคือเรียกว่าสะสมมาเรื่อยดินมันชุ่มน้ำอุ้มน้ำไม่ไหวนะฮะคุณผู้ชมพอเจอฝนหนักปุ๊บมันก็ไหลมาหมดเลยแบบนี้ชาวบ้านตั้งตัวไม่ทันหลายครอบครัวก็มีการขนย้ายข้าวของเนี่ยหนีน้ำไม่ทันกันเลยนะครับทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จมอยู่ใต้น้ำคือน้ำเนี่ยเริ่มพัดเข้าพื้นที่ชุมชนตั้งแต่ช่วงตี 4แล้วก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเจ้าของคลิปนี้เนี่ยฮะคุณผู้ชมน้ำมันซัดรั้วบ้านพังเลยนี่แล้วก็ซัดรถเก๋งไปด้วยโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีนะฮะมันจัดการอะไรไม่ได้ค่ะมันจะไปเอารถออกมาก็ไม่ได้ครับอีกท่านหนึ่งค่ะเป็นเจ้าของรถกระบะ4ประตูยกสูงนะคะคือบอกทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆได้แต่มองรถแล้วก็ถ่ายคลิปได้เท่านั้นจริงๆค่ะส่วนกระบะคันนี้นะครับคือก็เขาบอกแล้วจะไปแปลว่าอย่าไปคือผมคิดว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะอู้กำเมืองกันหรือเปล่าหรือว่าเขาถ้าเป็นเขาเป็นคนในพื้นที่เองก็จะรู้แหละว่ามันไม่ควรไปอยู่แล้วแต่ว่าเขาขับฝ่าเขาบอกจะไปคือเตือนไม่ฟังเลยนะครับมีการฝืนขับรถลุยกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวที่บ้านทุ่งชัยอำเภอปัวนะครับท่ามกลางบรรดาหลายคนที่ดูในเหตุการณ์แล้วก็ลุ้นผลเป็นยังไงคุณผู้ชมดูกันหน่อยฮะเราจะไปอะไรเลยยังหัวยอมฮะมันต้องแอบไปทางพุ่นมันมืดเนี่ยฮิปเปอร์นั่นเรียบร้อยแล้วลงแล้วหัวรอดแล้วลงแล้วน้องไว้น้องไปยังพื้นไปอยู่แอบขวาเต้ขวามันแห้งเนาะครับไหลใต้ขึ้นไปพุ่นเป็นเกี่ยวนั่นบางพุ่นเป็นเกี่ยวมันบานทางขนาดของรักร้ายต้องเหนือกันไปเลยมันมีก็ใหม่อยู่ก็ใหม่มายังนั่นอยู่หัวดังหมดเลยหัวดำไปเลยท่านควายแต่ละคนแต่บ่อยเขารถนะไปนั่นไหลหน้าแล้วยอมได้ละผู้ชมไปแล้วครับไปแล้วลอยไปเลยจริงๆตอนแรกคือเหมือนเขาพยายามที่จะฝากกระแสน้ำเชี่ยวมันเห็นแล้วแหละครับว่ารถนี่มันไปตกร่องตรงนั้นนิดนึงแล้วเขาก็ฝืนขับไปต่อนะครับคนก็พยายามที่จะลุ้นเอาใจช่วยแล้วพอสุดท้ายเนี่ยไปจนจะถึงสุดปลายถนนไหลต่อครับโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีคุณผู้ชมส่วนที่สะพานดอนมูลนะครับแล้วก็สะพานฝ่ายเจ้าถูกน้ำพัดขาดรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ตั้งแต่ช่วง6 โมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จุดนี้เหมือนกันคุณผู้ชมที่บ้านฝ่ายตำบลศิลาแรงอันนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับ
ตอน 7 โมงกว่าๆน้ำป่าเนี่ยไหลหลากข้ามสะพานบนเส้นทางถนนน่านอำเภอสันติสุขบริเวณสะพานระหว่างบ้านน้ำต้วนแล้วก็บ้านน้ำกุ๋ยนะครับทำให้หลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอกสิ่งที่ทำได้ก็คือการถ่ายคลิปคือเราเห็นเยอะมากเลยอะตามหน้าฟีดอะเนาะใช่ค่ะเข้ามาในหน้าฟีดทั้งTikTok Facebook ก็จะเห็นเลยนะครับทุกคนนี่แชร์กันเยอะมากโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอยู่ก็ติดอยู่ในบ้านด้วยในขณะที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับทั้งในและก็นอกพื้นที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยอย่างเต็มที่ครับช่วงแรกกระแสน้ำมันพัดแรงทำให้การช่วยเหลือทำได้ยากประกอบกับมันมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทางจังหวัดเร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่วิกฤตนะครับโดยที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกพร้อมกับมีการจัดตั้งศูนย์พักพิง7 แห่งในพื้นที่อำเภอปัวมีการระดมอุปกรณ์กู้ภัยทั้งเรือยางเรือท้องแบนเสื้อชูชีพแล้วก็เจ็ตสกีรวมไปถึงกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือประชาชนโดยกองพันทหารม้าที่ 10ส่งกำลังพล50 นายเข้าไปสนับสนุนภารกิจนะครับทีมข่าวช่อง 8 นะคะเราไปที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอปัวค่ะจุดวัดปรางหมู่ 7 บ้านปรางตำบลปัวอำเภอปัวนะคะเจ้าหน้าที่ใช้ศาลาการประเรียนของวัดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวก็มีการจัดเตรียมหมอนผ้าห่มเอาไว้ให้กับผู้ประสบภัยที่จะมาพักค้างคืนนะคะหนึ่งในนั้นเป็นชาวบ้านที่บ้านปรางค่ะคุณพี่วิภานีบอกว่าเล่าย้อนไปบอกฝนตกตั้งแต่4 ทุ่มตอนนั้นยังไม่เอะใจนะจนตี 4น้ำป่ามาท่วมค่ะท่วมชั้น 1ของบ้านก่อนนี่ไงตั้งตัวไม่ทันจริงๆนะครับแล้วก็มันเกือบจะขึ้นมาจนถึงชั้น 2ของบ้านซึ่งเป็นห้องนอนยอมรับปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็รุนแรงมากกว่าปีที่แล้วคือต้องติดอยู่ในบ้านกับหลาน2 คนกว่าจะมีคนมาช่วยเนี่ยมันก็ช่วงบ่ายแล้วนะฟังเสียงทางด้านของคุณวิภานีนะครับค่ะตกหนักมากค่ะไม่คิดว่ามันจะมาหนักขนาดนี้ใช่เปล่าเพราะว่าทุกทีมันตก 2-3 วันมาถึงจะมาหนักอันนี้ตกแค่คืนเดียวมาแรงมาทีเดียวมาไวมากประมาณกี่โมงครับตอนนั้นตี 4ค่ะอยู่กับหลาน2 คนเก็บของค่ะเก็บของไม่ทันเลยก็ว่าเอาเราไปอยู่ข้างบนดีกว่าเราไปอยู่ข้างบนดีกว่าขึ้นไปกับของเต็มบ้านเดี๋ยวนี้ก็ปิดประตูไว้เลยค่ะในขณะที่ช่วง 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับนายชัยนรงค์วงใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับก็บอกว่าหลายจุดน้ำมันเริ่มที่จะลดระดับลงแล้วนะครับเนื่องจากว่าน้ำป่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคุณผู้ชมก็จะเหมือนทางใต้เหมือนกันมาเร็วไปเร็วแต่ครั้งนี้มันแรงจริงๆนะแล้วก็มันเยอะด้วยทีนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างตอนนี้หลายหมู่บ้านนะครับมีเพียงน้ำท่วมขังบ้านเท่านั้นยกเว้นที่ตำบลบ้านร้องน้ำยังคงท่วมสูงหลังจากนี้จะเร่งฟื้นฟูถนนถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพมุมสูงอ่ะถนนพื้นที่ของอำเภอปัวเนี่ยคือมันเป็นแผ่นๆเลยอ่ะมันหลุดไปหมดเลยน้ำเซาะคือหลุดไปใช้การไม่ได้นะครับบ้านเรือนชาวบ้านเองก็พังเสียหายคาดว่าใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 วันสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติฟังเสียงผู้ว่าน่านครับที่อำเภอปัวเนี่ยน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับในหลายพื้นที่แต่จะมีน้ำท่วมขังอยู่บางหมู่บ้านนะที่บ้านร้องนะครับที่น้ำยังสูงประมาณ80 เซนส่วนที่อื่นทยอยลดเราก็จะเตรียมเรื่องของการฟื้นฟูนะครับก็จะเย็นนี้จะประชุมเพื่อเอาท้องถิ่นทุกแห่งเลยครับในอำเภอโซนเหนือเนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูการทำความสะอาดถนนหนทางบ้านเรือนชาวบ้านที่อาจจะมีโคลนขึ้นสูงเนี่ยนะครับก็จะเริ่มปูพรมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานครับไม่น่าเกิน2 วันเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยของที่พื้นที่อำเภอปัวเองนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าอย่างเช่นที่ฝั่งบ่อเกลือถูกไหมฮะแล้วก็หลายๆหมู่บ้านที่บอกว่าเมื่อคืนมันมีฝนตกก็เป็นห่วงเรื่องของระดับน้ำเหมือนกันแต่บ้านที่ตอนนี้น้ำมันลดแล้วได้รับความเสียหายก็จะมีการฟื้นฟูทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งกันนะครับใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นโคลนมันต้องรีบทำเนาะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะจัดการกับโคลนนี่มันยากมากนะคะแต่เมื่อคืนค่ะตอนแรกคิดว่าเบาใจใช่ไหมแต่ปรากฏว่า2 ทุ่มเมื่อคืนนี้เทศบาลเมืองน่านเปิดไซเรนเลยประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยเริ่มไหลเข้าท่วมหลายพื้นที่ก็มีการแจ้งเตือนบอกประชาชนเก็บของขึ้นที่สูงนะเตรียมอาหารเตรียมน้ำเตรียมยารักษาโรคไฟฉายย้ายรถ
ย้ายผู้ป่วยก่อน ครับ กลุ่มเปราะบางไปอยู่จุดปลอดภัยก่อน คือ ประกาศกันกลางคืนเลย เพราะว่ามวลน้ำมันจะไหลไปตรงนั้นต่อ ใช่ ตัว ค่ะ อำเภอเมืองต่อนะครับคุณผู้ชมคงเห็นว่าโรงเรียนบ้านดอนสีเสริมกสิกรเองก็มีการเคลื่อนย้ายแล้วเจอเรื่องของน้ำมา โรง เขาอยู่ พยา ติด บาล ริม น่าน น้ำ ก็ประกาศปิดก่อนอะไรแบบนี้นะครับคือคาดว่าระดับน้ำอาจจะสูงใกล้เคียงปี 49 แล้วก็ปี 67 ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ ประกาศแจ้งเตือนภัยจากเทศบาลเมืองน่านครั้งที่ 2 ครับพ่อแม่พี่น้องครับขณะนี้น้ำได้เข้าท่วมหลายจุดของเทศบาลเมืองน่านแล้ว และน้ำน่านมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลของเฮาตัวยนะครับระดับน้ำมีการคาดการณ์ว่าจะสูงกว่าปี 2549 ครับระดับน้ำคาดการณ์ว่าจะสูงนักกว่าปี 2549 ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังครับ และอพยพเคลื่อนย้ายกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มผู้เปราะบางไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเตรียมอาหารเตรียมน้ำดื่มเตรียมยาเตรียมสิ่งของจำเป็นไว้เรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์แสงสว่างเตรียมเตียงไขหรืออุปกรณ์อื่นๆชาร์จแบตเปิดเถียวไว้เรียบร้อยเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นครับ โอ้ยอย่างเงี้ยดีมาก ใช่ คือบางทีบางคนโทรศัพท์มือถือแบตหมด ใช่ก็ต้องเตรียมพร้อม ไม่มีสัญญาณ ประกาศแบบนี้เลย ประกาศแบบ ค่ นี้คือมันก็ควบคู่ไปกับการส่งเซลล์บรอดแคสต์เนี่ยไปแจ้งเตือน ค่ะ คนที่อยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมคงเห็นนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยมันเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องของปัญหาจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้น คือชาวเมืองน่านเองพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำอันนี้ต้องบอกว่าต้องรับอะไรแบบนี้ทุกปีเลย ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้มีการประกาศไปไม่นานนะครับน้ำมันก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่เมืองน่านช่วงกลางดึกครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมทั้งคุณเปิ้ลนาครลงพื้นที่พร้อมทีมเลยนะครับเตรียมที่จะรับน้ำเห็นบอกว่าเนี่ยฮะมันก็จะเข้าท่วมตอนตี 2ปรากฏว่ามวลน้ำมาก่อน เริ่มไหลมาแล้วคือไหลแรงจริงๆรอบนี้น้ำเนี่ยเข้าพัดในพื้นที่มาถึงช่วงกลางดึกแล้วก็ไหลแรงด้วยเนี่ยจากถนนแห้งๆในเขตตัวเมืองน่านกลายเป็นคลองเลยคุณผู้ชมพี่เปิ้ลก็ชี้ให้ดูเลยน้ำมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับท่านชัยนรงค์วงใหญ่เข้ามาสมทบทีมของพี่เปิ้ลนาครแล้วก็บอกว่าน้ำจะใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงไหลจากอำเภอเมืองน่านไปที่อำเภอเวียงสาจุดสุดท้ายซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำ3สายก็คือแม่น้ำน่านแม่น้ำว่าแม่น้ำสาแล้วก็จะไหลลงเขื่อนสิริกิติ์ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนี่ลองฟังดูนะฮะจะไปเวียงสาเขาบอกว่าคืนนี้นะฮะน้ำจะขึ้นสูงสุดเลยตอนตี 2นะฮะพอหลังจากตี 2ปุ๊บเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทะลักไหลไปต่อจากอำเภอเมืองก็7 ชั่วโมงจะลงไปที่อำเภอท่าบางอำเภอเวียงสาจะไปเวียงสาครับจะไปเวียงสาที่ปีแล้วพี่เปิ้ลที่เราไปนั่งเจ็ตสกีด้วยกันเวียงสานี่จะหนักเพราะว่ามันก่อนที่จะลงเขื่อนสิริกิติ์ที่จังหวัดเลยเวียงสานี่จะหนักปีที่แล้วเวียงสาเป็นจุดเป็นอำเภอท้ายสุดเป็นท้ายน้ำของจังหวัดน่านก่อนที่จะไหลลงที่เขื่อนสิริกิติ์ที่อุตรดิตถ์แล้วจุดที่เวียงสาเป็นรับน้ำจากหลายสาย3 สายครับก็คือน้ำน่านที่ไหลผ่านเมืองแล้วก็มีน้ำว้าที่มาจากทางอำเภอนาน้อยนะครับแล้วก็มีแม่น้ำสาซึ่งอยู่ด้านฝั่งตะวันตกครับเพราะทั้ง3 สายจะไปรวมกันอยู่ที่เวียงสาเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะลงเขื่อนสิริกิติ์ผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดน่านอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเวียงสาอัปเดตสถานการณ์ให้เราทราบกันหน่อยนะครับซึ่งณตอนนี้นักข่าวของเราก็เกาะติดในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วก็หลายคนก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะตอนประมาณ5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ครับประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านก็แจ้งเตือนประชาชน19ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับให้เร่งอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับมีการเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์พักพิงหรือพื้นที่ปลอดภัยโดยทันทีเนื่องจากสถานการณ์แม่น้ำน่านระดับน้ำเนี่ยมันล้นตลิ่งแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับครึ่งชั่วโมงถัดมาเนี่ยประมาณสัก5 ทุ่ม 35 นาทีครับเทศบาลเมืองน่านก็มีการประกาศเตือนภัยฉบับที่ 2มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
มากกว่า300มิลลิเมตรในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับโดยเฉพาะอำเภอปัวอำเภอสันติสุขแล้วก็อำเภอท่าวังผาจนถึงปัจจุบันทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ทางตอนเหนือลำน้ำยาวตอนออกลำน้ำขว้างแล้วก็ลำน้ำสาขาทำให้แม่น้ำน่านมีปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็มีน้ำล้นข้ามคันป้องกันน้ำท่วมหลายบริเวณคือเมื่อวานนี้หลายคนไปเฝ้าเลยนะครับอยู่ริมแม่น้ำไปดูตรงจุดคันกั้นน้ำแล้วบอกว่าแป๊บๆนึงมันขึ้นมาขั้น2แล้วแป๊บๆนึงมันขึ้นมาบันไดขั้นที่3ละอะไรแบบนี้ขอให้ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองน่านโดยเฉพาะชุมชนที่เคยประสบภัยน้ำท่วมเมื่อปี49แล้วก็ปี67ให้อพยพทันทีนะครับปี67เนี่ยปามไปทำข่าวที่นั่นโอ้มันท่วม2 ชั้นน่ะ2 ชั้นกว่าๆมิดหลังคาเลยบางจุดที่มันแบบอยู่ต่ำๆนะฮะใช่ค่ะในขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็มีการส่งเซลล์บรอดแคสต์แจ้งเตือนภัยน้ำท่วม4 ตำบลในพื้นที่อำเภอเวียงสาก็มีที่ตำบลกลางเวียงตำบลไหล่น่านตำบลขึ่งและตำบลซ่านนะคะเนื่องจากว่าแม่น้ำน่านเนี่ยจะมีระดับสูงที่สุดในวันนี้เลยตอนประมาณ8 โมงขอให้คนที่อยู่ริมน้ำยกของขึ้นที่สูงนะคะถ้าเกิดว่าหากต้องการอพยพให้แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาช่วยเห็นว่าเมื่อคืนบางจุดถึงขั้นที่แบบจ้างประกาศหาคนช่วยยกของด่วน500คือมันไม่ทันแล้วก็ต้องแบบนั้นเลยใช่ค่ะอัปเดตนะคุณผู้ชมครับก็ตอน6:05 นาทีระดับน้ำที่แยกปั๊มเชลในเมืองน่านถ้าบอกแบบนี้คนน่านเนี่ยจะนึกภาพออกนะครับน้ำมันก็เริ่มขึ้นมาสูงเนี่ยประมาณสัก20เซนติเมตรได้และบางจุดอาจจะสูงมากกว่านั้นด้วยนะครับในขณะที่โรงพยาบาลน่านครับเหมือนที่เราได้บอกไปก็มีการประกาศให้ทราบนะครับว่าการตรวจรักษาแล้วก็ผ่าตัดผู้ป่วยไม่ฉุกเฉินระหว่างวันที่20ก็คือวันนี้นะจนถึงวันที่23สิงหาคมเนี่ยเขาจะให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นเอาง่ายๆนะครับถ้าป่วยปกติทั่วไปเนี่ยก็ของดก่อนแล้วก็จะมีการย้ายให้บริการผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามแทนสรุปสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับส่งผลกระทบเนี่ยไป7 ตำบล60 หมู่บ้าน 8,000 ครัวเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ 16,000 คนนะครับมีรายงานผู้เสียชีวิต2 คนนะครับรายแรกคนแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตนเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่หมู่8ตำบลศิลาเพชรถูกกระแสน้ำป่าที่มันพัดแล้วก็ปรากฏว่าเสียชีวิตนอกตัวบ้านส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก 45-50 ปีอยู่ที่หมู่1บ้านฝายมูลตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผานะครับคุณผู้ชมส่งกำลังใจให้กับชาวน่านทุกท่านเลยนะฮะใช่ค่ะก็มีรายงานปริมาณฝนสะสมนะคะมากที่สุดเนี่ยก็ยังอยู่ที่ปัวนะเมื่อตอนตี 2ค่ะที่จุดวัดระดับน้ำวัดปริมาณฝนที่โรงเรียนพนาสวรรค์416มิลลิเมตรคือ90เนี่ยก็ถือว่ามากแล้วนะคะแต่อันเนี้ย416บ้านน้ำไคร้401ค่ะแล้วก็ที่ชุมชนร้องแงคือที่เดิมเลยนะที่ท่วมอยู่แล้วก็คือ326.8มิลลิเมตรคือถ้าบางจุดบางช่วงมันไม่มีฝนมาเติมโดยเฉพาะทางด้านของอำเภอบ่อเกลือซึ่งอยู่สูงสุดเนี่ยถ้าฝนไม่มาเติมเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำลงมาสมทบเพิ่มที่มันลดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะลดไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของป่าที่เราอยากจะสะท้อนเหมือนกันเพราะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ได้ไปเที่ยวเมืองน่านก็จะเห็นไอ้ความเขียวๆที่เห็นเนี่ยมันคือไร่ข้าวโพดหมดเลยเวลาเรานั่งเครื่องบินไปแล้วเห็นมุมสูงใช่ไหมคะเขียวๆคือข้าวโพดเป็นข้าวโพดที่เขาปลูกกันแล้วมันก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้เพราะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องปลูกข้าวโพดได้คือก็โอเคมันเสริมทางเกษตรมีรายได้ใช่ไหมคะแต่พอน้ำป่ามาปุ๊บมันชะมาหมดเลยมันอุ้มน้ำไม่ได้คือไม่มีไม้ใหญ่ในการช่วยชะลอใช่ไหมคะเอาส่วนการช่วยเหลือจากภาครัฐเมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์เชนยศนันท์นะคะลงพื้นที่ด่วนเลยค่ะที่เป็นรองนายกกำกับดูแลภาคเหนืออยู่แล้วอย่างคุณผู้ชมเห็นนะถอดสูตรออกแล้วลงลุยน้ำไปเลยไปดูแลประชาชนในพื้นที่ส่วนนายกรัฐมนตรีสั่งการมาจากออสเตรเลียนะคะว่าทุกหน่วยตอนนี้ต้องถอดสูตรเหมือนอาจารย์เชนลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนโดยด่วนเลยค่ะมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีแต่ท่านเนี่ยกำกับดูแลสั่งการนี่นายกรัฐมนตรีนะคะให้สัมภาษณ์ระหว่างไปทำภารกิจที่ออสเตรเลียค่ะไปประชุมเนาะนายกก็ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านรวมถึงจังหวัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็กำลังเผชิญกับน้ำท่วมในตอนนี้นะคะตอนนี้ให้รองนายกแต่ละท่านไปดูแต่ละพื้นที่เลยอย่างภาคเหนือเนี่ยอยู่ในการกำกับดูแลของอาจารย์เชนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะคะก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ให้ผู้ปฏิบัติงานฟังคำสั่งจากรองนายกเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้ทุกภาคส่วนระดมกำลังให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างเต็มที่เลยค่ะจะบอกไม่กังวลก็ไม่ได้นะครับก็ต้องขอส่งกำลังใจนะครับจากพวกผมนี่ตอนนี้มาปฏิบัติราชการอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยส่งกำลังใจไปยังพี่น้องชาวจังหวัดน่านทุกคนนะครับตอนนี้ทางกองทัพก็รายงานเข้ามาว่าได้ระดมความช่วยเหลือเข้าไปอย่างเต็มความสามารถทุกภาคส่วน นายกบอกว่าโทรศัพท์ไปคุยกับรองผู้ว่าจังหวัดน่านนะคะทราบว่ามีประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเรียบร้อยแล้วการให้ความช่วยเหลือต่างๆสามารถทำได้เลยนะศูนย์พักพิงใดๆต้องดูแลประชาชนเต็มที่นายกย้ำเรื่องอาหารบอกอย่าให้เหมือนหาดใหญ่คือข้าวเต็มกล่องเลยแต่กับข้าวมีนิดเดียวลองฟังเสียงดูนะครับค่ะก็ได้โทรศัพท์คุยกับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านซึ่งได้รับทราบมาว่าขณะนี้ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเรียบร้อยแล้วดังนั้นการให้ความช่วยเหลือต่างๆก็จะสามารถดำเนินการได้ในพื้นที่ได้เลยนะครับไม่ต้องมาผ่านส่วนกลางสอบถามเรื่องศูนย์พักพิงนะครับก็ได้รับการจัดตั้งขึ้นแล้วผมได้เน้นย้ำว่าต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้เต็มที่อาหารการกินเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับโดยเฉพาะยิ่งอาหารก็เน้นไปบอกไม่เอาเหมือนตอนหาดใหญ่นะข้าวเต็มกล่องเลยแล้วก็มีปีกไก่อยู่2 ชิ้นเล็กๆยังไม่ได้ก็ได้นี่แหละครับคุณผู้ชมท่านนายกเองก็ส่งความห่วงใยมานะส่งผ่านมาครับก็กลัวเรื่องของความเป็นอยู่อะไรแบบนี้นอกจากนี้นะครับก็มีการโพสต์ใน Facebook ถึงประชาชนคนไทยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับบอกว่าอาจารย์เชนยศชนันท์คุณสุริยะคุณเจเศษและก็คุณธีรรัตน์เนี่ยได้เข้าพื้นที่จังหวัดน่านรัฐบาลได้สั่งการให้ระดมความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ครับขอส่งความห่วงใยและกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนที่จังหวัดน่านทุกคนนะครับใช่ค่ะด้านอาจารย์เชนนะคะรองนายกคุณสุริยะรองรัฐมนตรีเกษตรแล้วก็คุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไปที่น่านตั้งแต่บ่าย3 โมงนะคะ4 ทุ่มเมื่อคืนยังปฏิบัติภารกิจไปจนถึงเที่ยงคืนเลยลุยน้ำไปตรวจพื้นที่ไปดูที่สถานีวัดน้ำนะคะ N1 ด้วยเนี่ยค่ะไปไล่ดูเนี่ยก็มีข้าราชการอธิบายให้ฟังล่าสุดค่ะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด14 นิ้ว1เครื่องที่อำเภอเมืองน่านแล้วก็ขนาด8 นิ้ว3เครื่องที่อำเภอเวียงสานะคะจะได้เร่งการระบายน้ำให้เร็วที่สุดอาจารย์เชนบอกตอนนี้ชีวิตของประชาชนสำคัญที่สุดนะคะนายกสั่งมาแล้วเน้นย้ำเรื่องการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แบบจุดเดียวซึ่งตัวอาจารย์เชนรวมไปถึงรัฐบาลที่เดินทางลงมาเนี่ยที่มาดูแลประชาชนนะคะจะบัญชาการสถานการณ์ในพื้นที่ตลอด24 ชั่วโมงเลยค่ะทางปภ.กับทางจังหวัดนะฮะดำเนินการมาล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับวันนี้ได้รับคำสั่งจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าอย่างน้อยเราต้องมีซิงเกิลคอมมานด์นะครับวันนี้เดี๋ยวพวกเราอยู่ที่นี่ตลอด24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้มีอยู่หลายจุดแต่ว่าจุดเร่งด่วนจริงๆก็คือตอนนี้มวลน้ำเนี่ยน่าจะมาแล้วก็ตัวเทศบาลนะครับตรงนี้อาจจะเพิ่มเติมและลดผลิตออกมาประมาณสักน่าจะ 50-60 เซนนะครับซึ่งตรงนี้เองปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยท่านเจเศรษฐ์และสุริยะนะครับเพราะว่าก็ท่านเจเศรษฐ์ก็แนะนำว่าอย่างไรเราน่าจะต้องหาคนมาช่วยกองกำลังนะครับวันนี้เดี๋ยวท่านว่าช่วยประสานตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็แจ้งเตือนแต่ละท่านนะครับว่าชีวิตสำคัญสุดนะครับพยายามที่จะขนของขึ้นไปอย่างน้อยสัก60 เซนนะครับแล้วก็อยากให้ออกจากจุดนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานจริงๆนะครับที่ลงพื้นที่ไปแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวน่านซึ่งในฐานะของคนน่านเองก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณจากใจแต่สิ่งที่เราพยายามจะสะท้อนไปมันก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีเขาหัวโล้นที่มันเกิดขึ้นอันนี้แหละค่ะถือว่าเป็นตัวสำคัญที่มันจะช่วยชะลอน้ำแต่มันไม่มีแล้วคือฝนตกหนักด้วยนะครับยิ่งในเมืองเจอเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่มันขวางทางน้ำด้วยในหลายๆจุดด้วยนะครับคุณยศชนันท์เองก็ประชุมเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยว
ยวข้องพร้อมกับสั่งการเร่งด่วนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยเร็วที่สุดนะครับมีการส่งแจ้งผ่านระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าเซลล์บรอดแคสต์นี่แหละครับต้องบอกว่าส่งล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย6 ชั่วโมงให้ประชาชนได้มีเวลาในการเตรียมตัวอพยพได้ทันนะครับคือเนี่ยตอนที่คุยกับอาจารย์เชนอยู่นักข่าวบอกอ้าวยังได้รับตามปกติเลยทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะในเรื่องของเซลล์บอดแคสต์ส่งถึงประชาชนอย่างรอบเมื่อคืน2 ทุ่มเตือนตี 2ใช่ไหมคะก็6 ชั่วโมงพอดีถูกต้องเร่งช่วยเหลือแล้วก็อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยเร็วที่สุดนะครับมีการจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มมีการตั้งโรงครัวตามจุดพักพิงต่างๆทั่วพื้นที่ประสบภัยแล้วก็เฝ้าระวังระดับน้ำเนี่ยตลอด24 ชั่วโมงสุดท้ายที่หลายคนอยากเห็นก็คือเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยและครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับจากนั้นจะมีการเตรียมเครื่องจักรขนาดใหญ่เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยด้วยล่าสุดครับคุณผู้ชมก็มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับของกระทรวงมหาดไทยแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพะเยาแล้วก็ลำพูนเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับในคำสั่งฉบับนี้นะคะให้ปภ.ภาคเหนือตอนล่างเร่งนำเจ็ตสกีมาเอาเรือท้องแบนทั้งหมดไปที่น่านเลยค่ะเร่งด่วนเลยนะคะแล้วก็สั่งการให้เฮลิคอปเตอร์ KA-32 ไปสแตนบายไว้ด้วยประสานทางหลวงประสานตำรวจอาสาสมัครในพื้นที่จัดรถนำทางยานพาหนะรวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์เข้าพื้นที่โดยด่วนนะคะโดยเฉพาะรถผลิตน้ำดื่มโรงครัวเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์กำลังพลและหากจังหวัดน่านต้องการรับการสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยรีบประสานมาเลยเดี๋ยวจะมีการขนส่งเคลื่อนย้ายไปอย่างเร็วแล้วก็ให้ปภ.ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด24 ชั่วโมงนะคะครับคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเอาใจช่วยนะพื้นที่ของอำเภอเมืองให้น้ำไหลไปเร็วๆแล้วก็เวียงสาจุดสุดท้ายที่จะรับผลหนักที่สุดนะฮะใช่ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราติดตามเรื่องของน้ำท่วมมาขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะคะคุณสุภาพรเพชรนนท์ค่ะครับนอกจากที่จังหวัดน่านแล้วนะครับพื้นที่ของอำเภอปงที่จังหวัดพะเยาซึ่งมันอยู่ใกล้แล้วก็ติดกับอำเภอท่าวังผากับอำเภอเมืองน่านเองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำป่าไหลหลากเหมือนกันมีหลายหมู่บ้านหลายอำเภอที่เจอกระแสน้ำแบบนี้คุณผู้ชมครับความเสียหายต้องบอกว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยครับนี่คุณผู้ชมพาไปดูเมื่อวานนี้น้ำป่าเนี่ยหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านสันกลางแล้วก็บ้านแบ่งตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าบ้านหนองบัวพบว่ามวลน้ำป่าจำนวนมากไหลลงจากพื้นที่สูงเข้าสู่ชุมชนอย่างรวดเร็วนะครับโอ้อันนี้ไม่แพ้กันเลยนะหนักเลยฮะกระแสน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเพราะยังมีฝนตกลงมาในพื้นที่บวกกับน้ำสะสมจากพื้นที่ต้นน้ำทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลผ่านพื้นที่ชุมชนแล้วก็พื้นที่การเกษตรอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันนะครับคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลงไปช่วยชาวบ้านขนย้ายสิ่งของอพยพชาวบ้านกับเด็กนักเรียนออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังที่ปลอดภัยมันมีเหตุการณ์ที่สร้างความระทึกใจให้กับชาวบ้านไปเจอเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะฮะมันมีน้องหมาตัวสีดำตัวหนึ่งครับมันพยายามที่จะเอาชีวิตรอดท่ามกลางกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวแบบนี้อุ้ยกว้างเหมือนทะเลเลยนะแต่ซูมไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยตรงกอต้นไม้อันนี้วงให้ดูนะครับคือหมาตัวหนึ่งมันเกาะอยู่ที่บริเวณขอบกำแพงครับแล้วก็พยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำฝ่ากระแสน้ำมุ่งหน้าเข้าฝั่งต่อด้วยแต่มันว่ายไม่ไหวอะค่ะน้ำมันแรงมากนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือมันว่ายไม่สำเร็จน้ำพัดไปจากจุดที่มันเกาะกำแพงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะว่ายกลับมาเกาะกำแพงได้อีกรอบหนึ่งเปิดเสียงได้ไหมคะคือเราจะได้ยินเสียงเจ้าหมามันร้องแบบน่าสงสารมากคือชาวบ้านจะไปช่วยก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าน้ำมันแรงคือคนที่ถ่ายคลิปก็ตะโกนร้องด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วก็ลุ้นระทึกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าค่ะโอ้นี่ลุ้นกันแทบมันกลับไปเกาะกำแพงได้อีกรอบหนึ่งคือเขากลัวกันนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่ามันพลาดแล้วหลุดจากกำแพงเนี่ยอาจจะถูกกระแสน้ำพัดเนี่ยเพราะน้ำแรงคนก็ไม่อยู่นะใช่ค่ะเอาจริงๆก็เลยพยายามเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็รอจังหวะที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ไปดูเหตุการณ์ลุ้นระทึกครั้งนี้กันหน่อยครับมันอยู่ในกองไม้นั่นแหละจะลงไปกระโดดว่ายน้ำแล้วสู้ๆว่ายสารมือกันได้อยู่
ตะโกนบอกว่า รออยู่บนกำแพงนั่นแหละ สงสารจังอะไรแบบนี้นะผู้ชมคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับบริเวณบ้านมุ่นที่ตำบลนาปรางอำเภอปงมวลน้ำมันก็ไหลเข้าพื้นที่อย่างรวดเร็วนะครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นในอีกหลายจุดกระแสน้ำมันเชี่ยวเลยนะครับตอนเช้าพบว่ามีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งติดอยู่ที่บริเวณป่าสุสานของหมู่บ้านคือเหมือนจะข้ามฝั่งกลับมาไม่ได้นี่ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังผู้นำชุมชนเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ไปประเมินสถานการณ์แล้วก็วางแผนการช่วยเหลือมีการจัดเตรียมอุปกรณ์กำลังคนแล้วก็โดรนครับเอามาบินสำรวจเลยโอ้โหระทึกกันเลยคุณผู้ชมก่อนที่จะให้โดรนเนี่ยบินส่งเสื้อชูชีพแล้วก็เชือกข้ามฟากนะครับให้ผู้ประสบภัยผูกติดกับต้นไม้แล้วก็ส่งกู้ภัยไปให้คำแนะนำก่อนที่จะจับเชือกเดินข้ามกลับมาอย่างปลอดภัยครับเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะตอนนี้บางจุดคลี่คลายแล้วบางจุดน้ำกำลังไหลไปเติมในพื้นที่ก็ฟังประกาศจากทางการอย่างใกล้ชิดนะคะนี่ล่าสุดเนาะก็เห็นมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหน่วยตอบโต้ภัยพิบัติจากโซนภาคอีสานเนี่ยก็กำลังจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดน่านไปให้ความช่วยเหลือส่งต่อกันที่นั่นด้วยคุณกันจอมพลังเองก็มีการลงคลิปแล้วก็ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับก็ลงพื้นที่ไปมีเรือเจตสกีเนี่ยแล้วก็ 6-7 ลำเรืออื่นๆอีกประมาณสัก10 ลำเจ้าหน้าที่อีกเยอะเลยบอกเดี๋ยวอยู่กันยันสุดเลยใครที่กำลังเดือดร้อนจะมุ่งหน้าจากตัวเมืองไปที่ปัวก่อนช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบ้านอะไรก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยทยอยไล่มาเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเห็นแจ้งมาว่าระดับน้ำทะลักเข้ามาจากวัดพญาภูหลังเรือนจำแล้วไหลลงท่าลี่ตอนประมาณสักตี 5 กว่าๆแบบนี้ในตัวเมืองน่านนะครับในขณะที่คอสะพานบ้านฝ่ายมูลเส้นล่างถนนขาดนะครับนี่ฮะก็แจ้งมาเป็นระยะแบบนี้นะครับค่ะส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยครับ